สิ่งหนึ่งที่พี่ได้เรียนรู้เพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในระบบราชการมาก่อนก็รู้ว่ารูปแบบการทำงานที่เป็นไซโลต่างคนต่างสนใจงานของตัวเองทำงานตามเวลามันล้าสมัยไปแล้วพี่เลยต้องรีบมาวางรูปแบบการทำงานใหม่เรามาลองกำหนดงานตามเดดไลน์ดูไหมคนนั้นจะทำงานเท่าไหร่ไม่รู้แต่เดดไลน์เรากำหนดเท่านี้เพราะบางคนหัวแล่นตอนเช้าบางคนหัวแล่นตอนกลางคืนเราก็ควรที่จะให้สเปซหรือให้ความสะดวกสบายในการที่ให้เขาได้ทำงานเขาก็จะมีความสุขเพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาควบคุมเวลาของตัวเองได้มากขึ้นสวัสดีครับผม สวัสดีครับลุงวินก็วันนี้เรามาแปลกใหม่นิดนึงครับเป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกของ The Library รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกเหมือนออกจากกรอบเดิมๆที่เคยทำเพราะว่าปกติเราจะพูดหน้ากล้องรอบนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาคุยกันเองก็มีคุณผู้ฟังหลายท่านขอมาตื่นเต้นผมก็เช่นกันครับถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยก็วันนี้ผมจะทำฐานะเป็นผู้สัมภาษณ์นะครับโดยผมนะครับจะรับหน้าที่ในการถามคำถามทางพี่และอ้อนเพื่อดึงความรู้ส่วนที่ดีที่สุดออกมาแทนผู้ฟังทุกคนซึ่งถือว่าเป็นภาระหน้าที่รับผิดชอบที่รู้สึกว่าหนักแน่นมากแล้วก็ดีใจครับที่ได้ทำที่มีโอกาสได้ถามคำถามตรงนี้ครับงั้นเดี๋ยวเริ่มแรกครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆผมอยากให้ทางพี่และอ้อนแนะนำตัวเองหน่อยครับเพราะว่าเชื่อว่าอาจจะมีบางคนที่อาจจะเป็นผู้ฟังคนใหม่หน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในรายการเราก็อยากจะให้ทำความรู้จักทางพี่และอ้อนนิดนึงฮะก็เดี๋ยวจะแนะนำตัวคร่าวๆชื่อว่ายุวศิลป์ตะวันศาสตร์ครับชื่อเล่นชื่อไลออนจริงๆอายุตอนนี้ก็24แล้วหลายคนอาจจะรู้จักผมว่าในนามไลออนเดอะไลบรารีแต่ถ้ามีคนติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆก็จะรู้ว่าผมเป็นอดีตหน่วยปฏิบัติการพิเศษซึ่งนี่เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่จะมองภาพกันนี่อาจจะเป็นเรื่องราวคร่าวๆของผมปัจจุบันก็เป็นโฮสต์รายการ The Library แล้วก็เป็น CEO Founder ของ The Library Learn ครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ครบงั้นสิ่งหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะสงสัยกันว่าอะไรครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่ร้อนหันมาทำพอดแคสต์ของ The Library ฮะพูดถึงจุดเริ่มต้นของ The Library ต้องเท้าความกลับไปตอน2 ปีที่แล้วตอนแรกตัวพี่เองเริ่มต้นทำ The Library ตัวคนเดียวจากการที่รู้สึกว่าเป็นคนอ่านหนังสือเยอะแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยมันใช้ต้นทุนวินรู้สึกไหมหนังสือเล่มหนึ่งแพงเหมือนกันนะโดยเฉพาะหนังสือภาษาอังกฤษนะฮะใช่ทีนี้ปัญหาก็คือถ้าเราจะซื้อมาอ่านทุกเล่มเลยเนี่ยมันแพงเกินไปก็เลยโอเคไปเปิดฟังดูดีกว่าแต่พอไปเปิดฟังมีไม่กี่คนที่ทำแล้วบางเล่มหนังสือที่เราอยากจะอ่านก็ไม่มีทีนี้ตอนนั้นไม่รู้คิดอะไรเราก็เป็นคนอ่านหนังสือเยอะนะคือตัวพี่เองเนี่ยเป็นคนอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กๆตอนเรียนมัธยมก็หนีไปนั่งอ่านหนังสือคนเดียวเราลองทำสรุปเองดีกว่าพี่เองก็เป็นคนฟังพอดแคสต์บ่อยก็เลยรู้เทคนิคการพูดคร่าวๆแล้วโชคดีที่เป็นคนมีพรสวรรค์ด้านการพูดในที่สาธารณะแล้วต้องพูดในเรื่องที่มีสาระหากวินอยู่กับพี่บ่อยๆจะรู้ว่าพี่เป็นคนไม่ค่อยตลกนอกจากคนอื่นจะทำให้ตลกอันนี้ใช่แต่พอเป็นเรื่องที่มีสาระจะรู้สึกว่าพูดได้คล่องพูดได้โฟล์มากก็เลยลองทำจำได้ว่าหนังสือเล่มแรกก็คือพักผ่อนอย่างไรให้ productive กับ24 ชั่วโมงที่ดีเริ่มตั้งแต่นาทีแรกที่คุณตื่นอาจจะบอกว่านั้นเป็นหนังสือแจ้งเกิดเลยก็ได้จำได้ว่าตอนนั้นเอาหูฟังที่ใช้ประจำตอนนั้นจำยี่ห้อไม่ได้เอามาใช้แทนไมโครโฟนแล้วก็นั่งอัดอยู่ในห้องตอนนั้นอยู่ในห้องเล็กๆอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเลยความรู้สึกแรกที่ทำตอนนั้นก็คือมันสนุกแล้วเรารู้สึกว่าเราได้เอาความรู้ที่มีมาถ่ายทอดให้กับคนอื่นด้วยตอนนั้นยังไม่มีวายตอนนั้นทำงานนี้โดยไม่มีวายแต่พอถึงจุดหนึ่งเริ่มมีคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ทุกท่านเลยมาติดตามมากด subscribe เราเริ่มเห็นแล้วว่าจะมีคนเริ่มมาพูดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้เขาได้ตกผลึกความคิดบางอย่างเราเพิ่งรู้จักกับคำว่าคุณค่าในสิ่งที่ทำนั่นเลยเป็นจุดเริ่มต้นของ The Library เราเริ่มรู้สึกแล้วว่าแท้จริงแล้วการทำงานมันคือการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาคุณค่าบางสิ่งบางอย่างนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่มากของ The Library ครับเวทงั้นผมสงสัยอย่างหนึ่งครับว่าแน่นอนว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันจะเกิดการสงสัยในตัวเองเยอะมากเกิดการตั้งคำถามว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่ามันคือสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเราจริงๆไหมและอีกสิ่งหนึ่งก็คือความกล้าเพราะผมเชื่อว่าน้อยคนมากที่จะออกมากล้าถ่ายคลิปตัวเองแล้วก็นำลง YouTube
เพราะว่าเราจะถูกตัดสินเยอะมากผมอยากรู้ว่าในช่วงแรกเริ่มครับทางพี่ร้อนนำความกล้าตรงนั้นมาจากไหนพูดถึงเรื่องความกล้าต้องบอกว่าช่วงที่ทำไปประมาณ 4-5 คลิปแรกก็ทิ้งช่วงห่างไปเลยเพราะว่า1เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เติบโตเท่าที่คิด2มันเราก็รู้สึกว่าเราโดนตัดสินตลอดเวลาเลยนะเพราะผมเข้าใจว่าทุกๆครั้งเวลาที่เราทำอะไรโดยเฉพาะในสื่อโซเชียลมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะถูกตัดสินมันจะมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นแต่มันเป็นกำแพงที่ไม่มีเทคนิคในการก้าวผ่านเลยยกเว้นทำไปเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งพี่เริ่มทำไปเรื่อยๆเริ่มมีคนมาติดตามเริ่มมีคนมาคอมเมนต์โอเคเราลองทิ้งความอายหรือความไม่กล้าดูสักครั้งได้ไหมในเมื่อเราเห็นแล้วว่าสิ่งนี้มันมีคุณค่าแล้วเราจะอายไปทำไมเราไม่ได้ทำอะไรผิดอีกอย่างเราทำแล้วเรารับรู้ได้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเราก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะกลัวก็เลยทำต่อคำนองตอนนั้นพี่ก็ทำไปเรื่อยๆเลยจากที่เนื้อหาใช้ไมโครโฟนหูฟังเริ่มพัฒนาเป็นไมโครโฟนติดเสื้อเริ่มพัฒนาเป็นไมโครโฟนตั้งโต๊ะเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆเราเริ่มเห็นพัฒนาการของตัวเองเริ่มมีคุณผู้ฟังมาติดตามมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กำแพงที่เราเคยคิดว่าการที่เราจะทำเป็นครีเอเตอร์เราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเราจะรู้สึกอายเราจะรู้สึกกลัวตัดสินพอถึงจุดหนึ่งกำแพงนั้นมันจะหายไปเลยมันจะหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยและนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ใหญ่มากประมาณนี้เว้ยอันนี้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับคิดว่าประมาณ3 เดือนถึงจะเริ่มรู้ตัวว่าเรามีความสามารถและมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นครีเอเตอร์คนหนึ่งได้ตั้งแต่วันเริ่มต้นเพียงแค่3 เดือน3 เดือนครับถือว่าเติบโตเร็วถือว่าโชคดีที่ทุกคนก็จะบอกว่า The Library เนี่ยเติบโตเร็วมากเลยผมอาจจะตอบว่าโชคดีที่เจอสิ่งที่มันเป็นแพชชั่นของเราและที่สำคัญก็คือพอดแคสเตอร์วินอาจจะมองพี่บางครั้งในฐานะเราเป็นพอดแคสเตอร์ความสำคัญและความท้าทายของการเป็นนักพูดก็คือหากเราพูดในเรื่องของการแนะนำชีวิตหรือเรื่องประสบความสำเร็จเราจะต้องมีประสบการณ์เรื่องนั้นหรืออย่างน้อยเราจะต้องมีคุณสมบัติของคนประสบความสำเร็จนี่คือจุดที่ท้าทายที่สุดของการเป็นพอดแคสเตอร์พี่ว่านี่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนเลือกที่จะมาติดตาม The Library เนาะเห็นด้วยนะครับเห็นด้วยเลยงั้นก็ถ้าเกิดสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถได้รับจากสิ่งที่เพลอนแชร์เมื่อสักครู่คือเรื่องของความสำเร็จเนี่ยหรือว่าเรื่องของการอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้นหรือว่าเก่งขึ้นในสายงานที่เราอยากจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยมันคือเรื่องของ consistency ความสม่ำเสมอการลงมือทำอย่างมั่นคงเรื่อยๆแล้วก็การไม่มองว่าภาพลักษณ์หน้าตาเราจะเป็นยังไงของสายตาคนอื่นแต่มองว่าเราได้มอบคุณค่าให้กับเขาหรือเปล่าในตรงนี้ผมว่าเป็น learning ที่ดีมากๆสำหรับคนอื่นแล้วทีนี้ครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็ผ่านมาแล้ว2 ปี2 ปีครึ่งหรือเปล่าครับประมาณนั้น2 ปีครึ่งใช่ไหมครับซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางการเดินทางที่ยาวนานมากเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับในปัจจุบันนี้จุดเริ่มต้นที่ทำให้ The Library มาถึงจุดนี้ก็อาจจะบอกว่ามาจากหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Start with Why Start with Why เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนนับล้านแก่นที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้ก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรในชีวิตเราทุกคนล้วนมีเป้าหมายล้วนมีความปรารถนาแต่น้อยคนที่จะถามว่าสิ่งที่เราฝันเนี่ยมันไปสร้างคุณค่าให้ใครได้บ้างทำไมผู้คนจะต้องมาให้คุณค่าความฝันเราด้วยทำไมเราถึงต้องถามคำถามนี้เรามีความฝันแต่ถ้าความฝันของเรามันให้ผลประโยชน์แค่ตัวเราเองมันจะไม่มีไฟผลักดันเราได้มากพอเพราะมนุษย์ธรรมชาติของมนุษย์เกิดมาเป็น giver ในภาษาไทยก็คือผู้ให้ทุกๆครั้งที่เราให้อะไรใครไปในทางตรรกะเราเสียแต่เรากลับมีความสุขแต่เวลาเราได้รับอะไรมามากเกินไปเราจะรู้สึกผิดเราจะรู้สึกว่ามันว่างเปล่าแปลกๆฉะนั้นธรรมชาติของเราถูกบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะสร้างคุณค่าบางอย่างอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเรามีความฝันแต่มันไม่สร้างคุณค่ากับคนอื่นเลยอีกไม่นานเราจะหมดไฟเราจะหมดแพชชั่นแล้วเราก็จะกลับมาสงสัยในตัวเองแต่ในตอนนั้นที่จุดเริ่มต้นของ The Library พอพี่เริ่มทำไปได้จุดหนึ่งเราอยากให้ผู้คนได้เจออิสรภาพในชีวิตวินจำตรงนี้ไว้นะพี่มักจะพูดบ่อยๆตอนประชุมใช่ไหมใช่ครับธุรกิจของ The Library ที่เราเริ่มสร้างมาจุดประสงค์หลักเลยก็คืออิสรภาพของผู้คนความมั่งคั่งความสำเร็จขึ้นอยู่กับความรู้ฉะนั้น The Library ก็จะเป็นตัวแทนที่จะเอาความรู้เหล่านั้นมาสร้างอิสรภาพให้กับผู้คน
และความรู้เหล่านั้นอาจจะไม่ได้สามารถหาได้ในห้องเรียนบางทีโรงเรียนก็อาจจะสอนไม่ได้บางอย่างอาจจะต้องเจอด้วยตัวเองแต่จะมีความรู้บางประเภทความรู้บางที่ถ้าเรารู้เราจะสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามความสำเร็จความมั่งคั่งและเมื่อเรามีความรู้มากขึ้นนั่นแหละครับน้องอิสรภาพในชีวิตนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ใหญ่มากของ The Library ถามว่าไปเอาสิ่งเหล่านี้มาจากไหนไปเอาความคิดและเป้าหมายแบบนี้มาจากไหน Start with why นะคือ Start with why แน่นอนพอเรามีเป้าหมายแล้วว่าเราอยากให้ผู้คนเจออิสรภาพแล้วเครื่องมือนั้นคือความรู้เราตอบได้ว่าทำไมผู้คนจะต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำด้วยเพราะเราอยากให้พวกเขาได้เจออิสรภาพในชีวิตมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เลยเว้ยมันเป็นเป้าหมายที่อยู่ในหัวมันเป็น why ที่อาจจะอยู่ในตัวอักษรในหน้ากระดาษมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงเลยแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นเจ้าสิ่งที่จับต้องไม่ได้เป้าหมายความคิดที่มันจับต้องไม่ได้มันจะค่อยๆหล่อหลอมโลกความเป็นจริงขึ้นมาแล้วตอนนั้นช่วง2 ปีที่แล้วเป็นครั้งแรกที่รู้วายของตัวเองโชคดีที่รู้วายเร็วบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอวายของตัวเองแต่ทุกคนสามารถค้นหาได้อยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่าแล้วพอ The Library เติบโตมาถึงจุดนี้ก็อาจจะบอกว่าตอนแรกพี่สร้าง The Library แต่ตอนนี้พวกเราทุกคนเลยรวมถึงที่นั่งดูคลิปอยู่นะครับสร้าง The Library ขึ้นมาพวกเราทุกคนสร้าง The Library ขึ้นมาเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยาวนานจนตอนนี้ The Library ก็เป็นอาจจะบอกว่าเป็นบริษัทเป็นธุรกิจไปแล้วจากที่ตอนแรกทุกคนจะมองว่า The Library เป็นช่องสรุปหนังสือตอนนี้ทุกคนเริ่มมองว่า The Library คือช่องที่เป็นสื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองแล้วเราจะต้องพัฒนาตัวเองตลอดชีวิตนี่คือการเดินทางของ The Library เนาะหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้ว The Library จะไปถึงจุดไหนเรามีวิชั่นอะไรอาจจะบอกได้ว่าวิชั่นที่เราตั้งมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยอาจจะเป็นให้ผู้คนเจออิสรภาพให้ผู้คนได้เรียนรู้เอาตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดให้ผู้คนแต่ตอนนี้น้องวินตอนที่เราประชุมกันเราจะมีวิชั่นที่พูดคุยกันอยู่เสมอ The Library ตั้งใจที่จะพัฒนาธุรกิจนี้ให้เป็นสื่อการเรียนรู้ชั้นนำของประเทศและไปสู่ระดับสากลในตอนนี้เราอาจจะบอกได้ว่า The Library ประสบความสำเร็จจุดหนึ่งที่เป็นสื่อการเรียนรู้ชั้นนำแล้วคำว่าชั้นนำในที่นี้คืออะไรหากทุกท่านได้มีโอกาสไปเซิร์ชคำว่า podcast ในสื่อโซเชียลมีเดียผมกล้าเดิมพันว่าจะเจอคำว่า The Library อยู่ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ใดก็ตามนั่นคือความหมายของคำว่าชั้นนำวินเป็นสาวก Apple ใช่ไหมน้อง Apple เป็นบริษัทชั้นนำแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้ Apple ถูกต้องฮะแต่พี่เชื่อว่าทุกคนรู้จัก Apple ใช่ครับนั่นคือความหมายของบริษัทชั้นนำซึ่งอาจจะบอกได้ว่าตอนนี้ The Library ในฐานะประเทศไทยเราก็เป็นบริษัทชั้นนำแห่งหนึ่งสำหรับสื่อการเรียนรู้แต่เป้าหมายของเราก็อาจจะไม่ได้หยุดแค่นั้นเราอยากจะไประดับสากลซึ่งการที่เราจะไประดับสากลหรือระดับโลกเราก็จะต้องมีรากฐานในประเทศให้แข็งแกร่งก่อนการที่เราจะสร้างประเทศหรือจะพัฒนาประเทศได้เราต้องพัฒนาที่คนพี่จะเล่าเรื่องตำรา Good to Great ให้ฟังเนาะในตำรา Good to Great คุณจิมคอลลินเขาได้พยายามหาคำตอบว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้บริษัทของโลกกลายเป็นบริษัทชั้นนำหรือเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จพอเขาค้นหาในโลกนี้มีเพียงแค่11บริษัทเท่านั้นที่เป็นบริษัท Great Company ส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็น Good Company หรือ Normal Company เราจะมาดูตรง Great Company พอเขาไปสำรวจ Great Company เขาเริ่มค้นพบว่ามันจะมีแพทเทิร์นบางอย่างที่ Great Company เหล่านี้มีเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะเลยตรงนี้พี่จะไม่ลงลึกแต่แฟกเตอร์ที่สำคัญที่สุดสำหรับ Great Company วินลองเดาว่าคืออะไรมันคือน่าจะเป็นเรื่องของคนถูกต้องเนาะคนคือแฟกเตอร์ที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จทีนี้มันไม่ต่างกับประเทศเลยการบริหารธุรกิจกับการบริหารประเทศมันคือการบริหารองค์กรที่ใหญ่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศไม่ใช่ GDP แต่เป็นคนถ้าเราสามารถพัฒนาคนในประเทศได้ก็เท่ากับเราเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาประเทศได้แล้วถ้าเราพัฒนาประเทศได้ทำไมเราจะพัฒนาโลกเลยไม่ได้นี่คือจุดที่ The Library กำลังไปน้องวินมีความคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับทีมงานคนหนึ่งของ The Library ครับผมส่วนตัวมองว่าเป็นวิชั่นที่ใหญ่มากมันใหญ่จนถ้าเกิดพูดตามตรงมองว่าแบบเฮ้ยแม้อาจจะเป็นแบบเจเนอเรชันเดียวอาจจะยังสร้างไม่ได้แต่เรากำลังสร้างสิ่งที่อาจจะสามารถเรียกว่าเป็นบริษัทหนึ่ง
ที่ตั้งใจจะอยู่ในเกมของธุรกิจเนี้ยไปตลอดเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเหมือนเรากำลังสร้างมหาวิหารครับอันนี้เป็นเรื่องราวหนึ่งที่ทางพี่ร่อนแชร์ว่าเวลาที่เราไปถามคนเกาะอิฐเนี่ยจะมีอยู่3คนใช่ไหมครับเราฟรีฟังใช่ไหมครับเดี๋ยวนะก็คือคนแรกเวลาเราถามว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เขาบอกว่าเขากำลังทำงานอยู่ใช่ไหมครับคนที่2เขาบอกว่าเขากำลังก่ออิฐแต่คนที่3เขาบอกว่าเขากำลังก่อสร้างมหาวิหารอยู่แล้วสิ่งนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องราวที่สปาร์คหรือว่าแบบโดนใจมากเพราะว่าแน่นอนว่าคนที่เขาสร้างมหาวิหารเนี่ยเขาอาจจะสร้างไม่เสร็จภายในรุ่นเขาแต่เขายังคิดอยู่เสมอว่าเขาได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และทิ้งมันไว้ให้กับโลกใบนี้แล้วผมเชื่อว่าคนที่มีความสุขที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตตัวเองมี purpose มากที่สุดก็คือคนสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับของเราครับ The Library ว่าเราเนี่ยกำลังสร้างมหาวิหารบางอย่างที่บางทีมันอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ภายใน10ปีหรือว่า20ปีข้างหน้าแต่ใครจะไปรู้ครับว่าอีก50ปีข้างหน้าวันที่พี่ละอ่อนอาจจะส่งไม้ต่อให้คนอื่นอาจจะเป็นลูกตัวเองหรือว่าอาจจะเป็นทีมงานคนอื่นแล้วผมเชื่อว่าเราจะสร้างสิ่งที่อาจจะเป็น legacy ก็คือบางสิ่งบางอย่างที่สามารถถ่ายทอดเป็นมรดกให้กับผู้คนสังคมแล้วก็คนรอบตัวได้ครับถือว่าเป็นวิชั่นที่ยิ่งใหญ่แต่เรื่องของคนก่ออิฐเนี่ยเป็นอะไรที่ลึกซึ้งทำงานเหมือนกันเลยงานแบบเดียวกันเลยแต่ความคิดไม่เหมือนกันทั้งหมดมันเริ่มที่ความคิดพี่ถึงชอบคำว่า mentality คำว่า mentality สำหรับพี่มันคือความแข็งแกร่งทางใจหาก mentality ไม่แข็งแกร่งหรือ internal factor ปัจจัยภายในของตัวเราไม่แข็งแกร่งความสำเร็จภายนอก public victory external factor เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่พี่ได้ค้นพบแล้วมันลึกซึ้งมันคือความจริงเนาะแต่ที่นี่ครับผมอยากขอย้อนกลับไปนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ why ผมมองว่าบทเรียนตรงนี้สามารถขยายความเพื่อส่งต่อให้กับผู้ฟังท่านอื่นๆได้ผมอาจจะอยากสอบถามคำถามนึงผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีสงสัยว่าถ้าเขาอยากจะออกมาทำอะไรของตัวเองแล้วอย่างเช่นอยากจะเปิดร้านขายไอติมเรื่องของ why เรื่องของ purpose มันจำเป็นต้องมีไหมครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามต้องมี why ต้องเริ่มจาก why ซึ่งเจ้า why จะอยู่ในความคิดซึ่งอยู่ใน internal factor ครับแม้แต่คนทำความสะอาดสนามบินเขาก็ยังตอบได้ว่าเขาคือหน้าตาของประเทศแล้วทำไมคนที่ทำงานทั่วไปจะหา why ของตัวเองไม่ได้คำว่า why ในที่นี้หลายคนอาจจะสงสัยแล้วเราจะเริ่มต้นหา why ได้อย่างไรพี่อาจจะแนะนำได้ว่า why ที่แข็งแกร่งเราจะมี why เป็นอะไรก็ได้แต่ why ที่แข็งแกร่งมักจะเป็น why ที่ชี้ผลประโยชน์ไปที่ผู้อื่นประเทศนี้ผู้คนใกล้ตัวและถ้าเรามี why ที่แข็งแกร่งตัวนั้นไว้แล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะไม่หมกมุ่นอยู่กับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นเพราะเรารู้ว่าไอ้เจ้าอุปสรรคตรงนี้มันจะกลายเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่สำคัญในการที่จะประสบความสำเร็จกับ why ที่เราได้ตั้งไว้ฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม why และเป้าหมายสำคัญมากเราไม่มีไม่ได้เด็ดขาดต้องมีแล้วเรื่องของเป้าหมายเราควรจะเริ่มตั้งแต่ช่วงไหนของชีวิตฮะโหเป็นคำถามที่ดีมากเริ่มตั้งแต่ช่วงไหนของชีวิตไม่มีกฎที่ตายตัวแต่ยิ่งตั้งได้เร็วยิ่งดี why ในที่นี้เปลี่ยนแปลงได้โดยเฉพาะคนที่ฟังอยู่ในช่วงมัธยมถ้าเด็กมัธยมหา why ตัวเองเจอเขาจะมีความเป็นผู้นำเลยเขาจะเริ่มรู้ว่าสิ่งที่เขาทำสำคัญหรือเปล่าเพื่อนที่เขาคบสามารถทำให้เขาประสบความสำเร็จได้หรือไม่กิจวัตรที่เขามีหรือความคิดที่เขามีอยู่ในตอนนี้ควรจะถูกพัฒนาไปในทางไหนหรือแม้แต่ระบบสังคมที่เขาอยู่ในตอนนี้เหมาะกับเขาหรือเปล่าถ้าเขามี why เขาจะตอบได้เขาจะรู้สึกได้ว่าอะไรเหมาะสมสำหรับเขายิ่งหา why เจอได้เร็วยิ่งดีแต่ถ้าไปสมมติมี why แล้วไปไม่ถูกไปแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ why ที่เราต้องการเปลี่ยนได้เนาะเปลี่ยนได้แต่มีได้แค่ why เดียวซึ่งมาจากคุณไซมอน ซิเนกเราจะเปลี่ยน why เมื่อไหร่ก็ได้แต่ why จะต้องมี why เดียวและซึ่งการที่เราจะต้องมี why เดียวเนี่ยพอเรามีเป้าหมายได้แค่อันเดียวเป้าหมายนั้นมันจะต้องสำคัญมากๆเลยและส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนเพราะมันสำคัญจนถึงขนาดที่ว่าเราทิ้งเป้าหมายอื่นเพื่อที่จะมาดู why นี่คือประเด็นสำคัญโลงั้นส่วนเรื่องวิธีการที่เราจะสามารถค้นพบ why ได้พอจะมีคำแนะนำไหมฮะวิธีการเราก็ต้องมาเริ่มกับคำว่า passion ก่อนครับหากเรามี passion ในอะไรก็ตามอะไรที่เราสามารถทำได้เป็นวันเป็นคืนโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับเรารู้สึกว่าเราทำแล้วอยู่ในช่วง flow state ได้นั่นจะเป็น passion ของเราทีนี้หากเราทำอะไรได้นานแสดงว่าเรามีความชอบในสิ่งนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับทีนี้ลองถามดูไอ้เจ้าสิ่งที่เราทำเนี่ย
พอจะเอาไปสร้างคุณค่าให้กับใครได้บ้างได้ไหมมันอาจจะเหมือนซับซ้อนแต่เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างวินยังจำหนังสือ Why We Sleep ได้ไหมจำได้ครับผู้เขียนสามารถเอาเรื่องของการนอนมาสร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ได้เพราะทุกคนเข้าใจเลยว่าโอ้โหการนอนสำคัญจากที่เราคิดว่าการนอนเนี่ยมันเสียเวลามากเลยนอนทำไมไม่ได้ทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์แต่ผู้เขียนเขาสามารถเอาเรื่องของการนอนที่คนมองว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมาถ่ายทอดให้คนรับรู้ว่าชีวิตของเรามันจะดีขึ้นทุกด้านนะถ้าเราดูแลการนอนให้ดีขนาดการนอนยังเอามาสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ได้แล้วทำไมสิ่งอื่นๆจะสร้างไม่ได้ใช่ไหมเนาะอันนี้จริงนะครับพอเราพูดอยู่ในรูปแบบเฟรสแบบนี้เห็นด้วยเลยมีความลึกซึ้งระดับใช่แค่เรื่องของการนอนเพราะผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ก็ชอบการนอนครับแล้วถ้าเกิดเป็นเรื่องของแบบอาจจะค้นพบได้เยอะหน่อยอย่างเช่นปกติถ้ามีคนบอกว่าปกติเราไม่ค่อยชอบทำอะไรเลยชอบแบบนอนอยู่บ้านดู Netflix ชอบนอนเล่นเกมถ้าเป็นแบบนี้ครับเขาจะสามารถค้นพบวายได้ยังไงจากงานอดิเรกที่อาจจะยังไม่ได้สอดคล้องกับงานที่เขาทำชอบดู Netflix กับชอบเล่นเกมแต่พี่จะเอาเล่นเกมก่อนพี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมแต่ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าอยากจะเอาการเล่นเกมมาเป็นงานแต่ถ้าใครก็ตามที่มีแพชชั่นถึงขนาดเล่นเกมได้เป็นวันเป็นคืนแล้วมีความฝันว่าอยากจะเป็นกีฬาทุกวันนี้ตลาด e-sport เติบโตมากสามารถสร้างความบันเทิงและสร้างแพชชั่นให้เด็กๆได้เยอะมากเลยตอนเราอยู่มัธยมเคยเล่นเกมไหมเล่นบ่อยมากพี่อาจจะบอกว่าการเล่นเกมเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งเกมสามารถทำให้เด็กที่โฟกัสกับอะไรยากๆไปโฟกัสกับเกมได้วินจำฟีลลิ่งตอนที่เราเรียนวิชายากๆเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ตอนมัธยมได้ปะแป๊บเดียวสมาธิหลุดแล้วใช่ครับแป๊บเดียวหลับแล้วใช่แต่ถ้าเด็กได้เล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตาม ROV PUBG หรืออะไรก็ตามเขาอยู่ได้เป็นชั่วโมงเลยเพราะอะไรเพราะมันสนุกเพราะเขารู้สึกว่ามันมีความท้าทายบางอย่างที่เขาได้ทำและถ้าเราสามารถเอาเกมมาเป็นวายได้ไหมมีคนที่ต้องการเรียนรู้หรือพัฒนาสกิลในการเล่นเกมอีกเยอะเขาอยากจะดูนักกีฬาหรือคนที่เก่งกว่าเขาเราอาจจะเปิดคอร์สสอนก็ได้ถ้าเราเก่งถึงขนาดนั้นหรือเราอาจจะเป็นนักกีฬาสร้างประโยชน์ให้กับประเทศสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศตอนนี้ตลาดเกมเติบโตมากเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีการแข่งขัน e-sport กันทีนี้ด้วยการที่แข่งเกมเนี่ยมันเป็นตลาดที่บูมเพราะคนเล่นเยอะแล้วมันสนุกมากด้วยมันกลายเป็นชื่อเสียงให้ประเทศได้เลยมันกลายเป็นหน้าตาของประเทศได้เลยหากเราดูประเทศเกาหลีพี่จำได้ว่าตอนนั้นเป็นเกมฟุตบอลประเทศเกาหลีเก่งเกมฟุตบอลมากชื่อว่า FIFA Online จนเจ้าเกมเนี่ยทำให้ประเทศเกาหลีสามารถจัดแข่งเกมชื่อบริษัท Nexon มั้งแล้วมันกลายเป็นหน้าตาของประเทศเขาเลยหากพูดถึงเกม FIFA พูดถึงเกมฟุตบอลนึกถึงประเทศเกาหลีอยากดูเทคนิคการเล่นไปดูประเทศเกาหลีแล้วทีนี้แฟกเตอร์อื่นซอฟต์พาวเวอร์อื่นเริ่มเข้ามาประเทศเขาเริ่มมีชื่อเสียงจากเกมที่บางครั้งผู้ใหญ่มองว่ามันเป็นสิ่งไร้สาระแต่จริงๆทุกอย่างมีข้อดีทุกอย่างเป็นวายได้หมดเป็นคำตอบที่ดีมากผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าเป็นของเกาหลีโอ้แสดงว่าแม้ว่าทุกคนที่ฟังอยู่จะมีงานอดิเรกแบบไหนทำกิจกรรมอะไรหรือว่าชอบอะไรเนี่ยทุกอย่างล้วนสามารถเป็นวายได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปดัดแปลงปรับแต่งให้มันเหมาะกับตัวเรายังไงถูกต้องเลยโอเคก็เมื่อกี้เป็นเรื่องของวายนะครับต่อไปผมอยากจะพูดถึงเรื่องของคนหน่อยครับเพราะผมเชื่อว่าพี่ละอ้อนชื่นชอบเรื่องนี้เรื่องของคนเป็นเรื่องที่สำคัญมากณปัจจุบันนี้ครับพี่ละอ้อนมีมุมมองยังไงต่อทีมงานของ The Library ครับต้องบอกก่อนว่าความรู้สึกในตอนแรกที่ทำงานคนเดียวกับตอนนี้ที่ทำงานเป็นทีมคนละโลกเลยพี่ไม่สามารถเอาทักษะจากตอนทำงานคนเดียวมาใช้กับตอนบริหารคนได้จะใช้คำว่าบริหารคนความท้าทายของการบริหารคนก็คือมนุษย์มีความแตกต่างกันฉะนั้นเราจะใช้ศาสตร์ไม่ได้ศาสตร์คือสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วเป็นแพทเทิร์นเป็นโลจิกไว้แล้วการบริหารคนต้องใช้ศิลป์และมันเป็นศิลป์ที่มีความท้าทายต้องใช้ชั่วโมงบินสูงมากฉะนั้นพี่จะค่อยๆไล่เรียนได้ครับในตอนแรกที่เริ่มต้นทำพอดแคสต์คนเดียวเราเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าเราทำคนเดียว Impact ที่เราจะมีต่อผู้อื่นมันจะติดเพดานอยู่จุดหนึ่งฉะนั้นเราต้องมีคนเราจะต้องมีทีมเพื่อที่จะไปได้ไกลกว่าเดิมทีนี้สิ่งหนึ่งที่พี่นึกออกเลยก็คือด้วยความที่อ่านหนังสือเยอะหากอยากจะบริหารคนทักษะแรกที่ต้องฝึกวินลองถ่ายว่ามันคืออะไรการเป็นผู้นำในตัวเองครับถูกต้องเนาะ leadership การเป็นผู้นำแล้วการเป็นผู้นำมันจะมีอยู่2ประเภทการเป็นผู้นำเราจะคิดว่าเราจะต้องนำคนอื่นแต่การที่เราจะต้องนำคนอื่นได้นั้นเราต้อง
นำตัวเองก่อน นำตัวเองได้ก่อนพี่เลยต้องรีบฝึกเลยพี่รู้ตัวว่าถ้าพี่ไม่ฝึกความเป็นผู้นำแล้วไปรอฝึกตอนที่เป็นหัวหน้าคนมันจะเปรียบได้เหมือนไปฝึกว่ายน้ำตอนจมน้ำซึ่งมันจมแน่ๆ ใช่ ฉะนั้นพี่เลยฝึกความเป็นผู้นำฝึกความเป็นผู้นำฝึกอย่างไรอย่างแรกเลยก็คือ mentality ของเราความคิดกับตัวเราใครเป็นนายใครเป็นทาสพี่จำได้ว่าตอนนั้นที่เริ่มต้นสร้างธุรกิจขึ้นมาพี่ยังมีความรู้สึกว่าบางครั้งความคิดยังเป็นนายพี่อยู่พี่จะต้องเป็นนายความคิดพี่จะต้องเป็นนายของ mentality ก่อนพี่ก็เลยฝึกตัวเองฝึกอย่างไรหนึ่งในวิธีฝึก mentality ของตัวเองซึ่งมันจะได้ leadership ขึ้นมาด้วยก็คือ discipline ทำอย่างมีวินัยทำสิ่งที่ยากอย่างสม่ำเสมออาจจะเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอขีดเส้นใต้อย่างสม่ำเสมอเลยบางคนออกกำลังกาย3 วัน 4 วันได้แต่ถ้าออกกำลังกาย3 ปีจะมีไม่กี่คนแล้วมันเป็นการฝึก mentality ของตัวเองการอ่านหนังสือการพัฒนาตัวเองและที่สำคัญการเพิ่มความรู้มี growth mindset ผู้นำที่ยอดเยี่ยมต้องมี growth mindset คำว่า growth mindset ในที่นี้คือกรอบความคิดแบบเติบโตคนที่มี growth mindset จะเชื่อว่าตัวเองไม่ได้รู้อะไรเลยแต่จะต้องเรียนรู้เพิ่มเขาจะเป็นคนที่เชื่อว่าความรู้ในโลกนี้คนบนโลกนี้เปรียบเสมือนประเทศใหม่การที่จะเรียนรู้คนก็ไม่ต่างจากการไปเจอดินแดนใหม่เขาจะไม่คิดว่าทุกอย่างมันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ตลอดไม่เลยพี่เลยต้องฝึกตรงนี้ซึ่งมันเหมือนจะง่ายแต่มันยากบางทีพอเราเรียนรู้อะไรมาเราจะคิดว่าเฮ้ยเรารู้แล้วเราเก่งแล้วแต่จริงๆไม่ใช่มันจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆพอไปเจอสถานการณ์จริงนี่คือสิ่งแรกที่พี่เจอคือสิ่งแรกที่พี่ฝึก growth mindset และ self aware leader แล้วถามว่าพี่ไปฝึกไปเอาความรู้แบบนี้มาจากไหนหนังสือที่พูดถึงเรื่องความเป็นผู้นำได้ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาก็อาจจะพูดถึงคุณจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์วินน่าจะรู้จัก ใช่ครับกำลังอ่านอยู่เลย คุณจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์เป็นคนที่เขียนหนังสือความเป็นผู้นำได้เรียบง่ายเข้าใจแล้วก็มีขั้นตอนพี่เลยรู้สึกอยากจะกลับไปขอบคุณตัวเองที่คิดถูกแล้วแหละที่ไปฝึกความเป็นผู้นำมันเลยทำให้เราสามารถเอามาปรับใช้กับการบริหารคนได้ทีนี้พอเราฝึกความเป็นผู้นำระดับหนึ่งเรามี private victory แล้วเรานำตัวเองได้ระดับหนึ่งได้มันก็จะมีจุดที่เราจะต้องข้ามไปที่ public victory ตอนนั้นแหละเนาะที่เราจะต้องเริ่มบริหารคนอื่นแล้วทีนี้พี่จะพูดถึงหลักปรัชญาในการบริหารคน ได้ครับ พี่จะเอาจากตำรา Good to Great ของคุณเจมส์ คอลลินส์เวลาที่เราจะเลือกคนเข้ามาในบริษัทวินจะพูดอยู่เสมอว่า hire slow fire fast ใช่ไหม ใช่ วินลองขยายประโยคนี้ให้พี่หน่อย อันนี้เป็นคำหนึ่งที่ผมได้มาจากแกรี่วีนะครับซึ่งเขาเป็นหนึ่งในคนที่พูดถึงเรื่องของเนี่ยครับใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขให้มองเรื่องของความสุขเป็นเบสแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องของธุรกิจเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของ marketing agency เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งแล้วเขาก็บอกเลยว่าเรื่องของคนเนี่ยรับให้ช้าดูให้นานอย่ารีบเพราะว่าเพียงเสี้ยววิหรือว่าการสัมภาษณ์เพียงครั้งเดียวหรือ2 ครั้งไม่สามารถบอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนของคนคนนั้นได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเรารับเขาเข้ามาแล้วเนี่ยสังเกตเขาให้เยอะดูเขาให้เยอะเพราะสุดท้ายเวลาคนเขาจะบอกแสดงตัวตนออกมาเนี่ยเขาไม่ได้แสดงผ่านคำพูดเขาแสดงผ่านท่าทางกริยาน้ำเสียงต่างๆแล้วสิ่งนี้ครับคุณแกรี่วีเขาบอกว่าให้ดูดีๆเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องนึงครับที่พี่ร้อนเคยเล่าถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นแอปเปิลเน่าเมื่อนั้นถ้าเราปล่อยให้คนนั้นอยู่นานมากพอมันจะมีผลต่อคนอื่นๆด้วยแล้วนั่นจะทำให้องค์กรทั้งองค์กรครับกลายเป็นแอปเปิลเน่าได้แล้วมันจะสร้างความเสียหายให้กับเรามากกว่าที่เราคิดเป็นคำตอบที่ดีมากน้องดีเลยอันนี้คือพี่อธิบายก่อนในเรื่องของการรับคนเข้ามาตอนที่พี่ไปบรรยายพี่จะพูดถึงรถบัสครับรถบัสคันหนึ่งเปรียบเสมือนองค์กรหนึ่งการที่เราจะรับเขาเข้ามาแน่นอนเราต้องรับให้ช้าอ่านคนให้มากดูคนให้เป็นก่อนเพราะอะไรหากเรารับคนที่ไม่ใช่คนที่ถูกต้องเข้ามาเขาจะไล่คนที่ถูกต้องในรถบัสออกไปด้วยเขาจะเรียกคำศัพท์ว่า put the right people on the bus เราจะต้องเลือกคนที่ดีที่สุดเข้ามาในรถบัสแล้วการที่จะเลือกคนที่ดีที่สุดได้ก็จะต้องอ่านคนแล้วมันต้องใช้เวลาสิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลาแล้วตอนที่เขาเข้ามาในรถบัสเราต้องเลือกให้เขานั่งถูกที่ด้วยอันนี้คือหลักการที่1 put the right people on the bus แต่ทีนี้การรับคน2 คนมันจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอเริ่มรับคนเยอะตรงนี้แหละมันจะเริ่มมีสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมองค์กรเข้ามาเกี่ยวข้องหากเรารับคนที่เป็น the wrong people เข้ามาในรถบัสเจ้า wrong people หรือ apple now เป็นภาษาสากลเขาจะเรียกว่า rotten apple เน่า ครับ
คนที่เป็น wrong people เนี่ยจะไปไล่คนที่เป็น right people ออกไปแทนแล้วท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นระเบิดเวลาขององค์กรฉะนั้นพี่ว่ามันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากเลยที่รับคนได้ช้าแต่ถ้าคนนั้นไม่ใช่เอาออกให้เร็ว put the right people on the bus อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากในการรับคนแต่ทีนี้พอคนเข้ามาแล้วเราต้องบริหารคนเพราะแค่นั้นมันไม่จบธุรกิจแทบจะไม่มีเส้นชัยเลยหลักในการบริหารคนพี่อยากจะมองว่าทุกวันนี้เป็นศตวรรษที่21มันเป็นรูปแบบการทำงานยุคใหม่ในยุคอุตสาหกรรมเราทำงานเพื่อที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพื่อที่จะ survival เอาชีวิตรอดแต่ในทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเราไม่ได้ทำงานเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดหรือเงินเพียงอย่างเดียวแล้วเราทำงานเพื่อที่จะเจอความท้าทายดึงศักยภาพของตัวเองและที่สำคัญเราอยากจะประสบความสำเร็จกับงานที่เราทำด้วยเราเลยจะได้ยินคำว่า career path บ่อยๆใช่นั่นหมายความว่าคนทุกวันนี้อยากประสบความสำเร็จแล้วงานที่เขาทำจะต้องทำให้เขาได้ประสบความสำเร็จด้วยนี่คือหลักในการบริหารโกถามพี่เลยวินทำงานอยู่กับพี่ก็จะถามเสมอทุกคนมี why อะไรกันทุกคนมีความฝันอะไรกันใช่ครับบริษัทแห่งนี้พอที่จะรับใช้ why ของทุกคนได้บ้างหรือไม่พี่ว่านี่เป็นอะไรที่สำคัญมากในยุคก่อนผู้นำอาจจะต้องทีมงานเมื่อคุณเข้ามาในบริษัทคุณจะต้องทำให้บริษัทเติบโตคุณต้องทำให้บริษัทประสบความสำเร็จแต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเมื่อทีมงานเข้ามาบริษัทต้องทำให้ทีมงานประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกับบริษัทด้วยหากบริษัทประสบความสำเร็จแต่ทีมงานจะต้องแทบจะต้องอุทิศชีวิตต้องเสียสละทั้งชีวิตเลยมันไม่ยั่งยืนเลยเนาะนี่เป็นรูปแบบการทำงานยุคใหม่อย่างที่หนึ่งเราต้องทำให้ทีมงานของเราประสบความสำเร็จไปกับเราด้วยมันจึงเป็นเรื่องสำคัญทำไมต้อง put the right people on the bus ถ้าเขาไม่ได้มีเป้าหมายหรือทิศทางเดียวกับเรามันก็ยากฉะนั้นพี่อาจจะตอบได้เลยว่าทุกคนที่อยู่ใน The Library มีเป้าหมายเดียวกันเราต้องการสร้างและพัฒนาคุณค่าให้กับโลกใบนี้อันนี้คือหลักที่1ให้เขาประสบความสำเร็จหลักในการบริหารคนข้อที่2พี่จะพูดถึงรูปแบบการทำงานงานคือสิ่งที่เป็นส่วนใหญ่ในชีวิตของมนุษย์เพราะถ้ามนุษย์ไม่ทำงานมนุษย์จะรู้สึกว่าตัวเองว่างเปล่าตัวเองไร้ค่าฉะนั้นการทำงานเป็นเรื่องสำคัญและสิ่งที่จะส่งผลต่อความสุขในการทำงานก็คือรูปแบบการทำงานพี่เลยต้องกำหนดรูปแบบการทำงานใหม่สิ่งหนึ่งที่พี่ได้เรียนรู้เพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในระบบราชการมาก่อนก็รู้ว่ารูปแบบการทำงานที่เป็นไซโลต่างคนต่างสนใจงานของตัวเองทำงานตามเวลามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับยุคใหม่โดยเฉพาะงานที่เป็นครีเอทีฟพี่เลยต้องรีบมาวางรูปแบบการทำงานใหม่วินจะเห็นว่ารูปแบบการทำงานของเรารู้สึกว่าถ้าเรากำหนดให้คนคนนึงเนี่ยต้องทำงาน8 ชั่วโมงตามนี้เลยมันล้าสมัยไปแล้วใช่พี่เลยมองว่างั้นเราลองเปลี่ยนเรามาลองกำหนดงานตามเดดไลน์ดูไหมคนคนนั้นจะทำงานเท่าไหร่ไม่รู้แต่เดดไลน์เรากำหนดเท่านี้เพราะบางคนหัวแล่นตอนเช้าบางคนหัวแล่นตอนกลางคืนเราก็ควรที่จะให้สเปซหรือให้ความสะดวกสบายในการที่ให้เขาได้ทำงานเขาก็จะมีความสุขเพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาควบคุมเวลาเขาควบคุมเวลาของตัวเองได้มากขึ้นฉะนั้นรูปแบบการทำงานเป็นอะไรที่ต้องกลับมาดูเพราะคนส่วนใหญ่รู้สึกว่างานที่ทำเนี่ยทำไมมันเบิร์นเอาง่ายจังอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถควบคุมอะไรในมิติชีวิตการทำงานของเขาได้เลยพี่เลยต้องมากำหนดรูปแบบการทำงานใหม่ทีนี้ลองถามวินดีกว่าวินเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในรูปแบบการทำงานของ The Library มานานแทบจะเป็นคนแรกๆเลยครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างตรงนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นส่วนที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยเวลาพูดถึงเรื่องของทีมงานนะครับว่าเขามีโอกาสได้เลือกเวลางานของตัวเองครับอันนี้ตรงกับคอนเซปต์หนึ่งที่ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า autonomy มีความหมายว่าเราเนี่ยคือผู้ควบคุมหรือว่าเราเป็นคนควบคุมตัวเราเองแล้วเมื่อไหร่ที่เรามี autonomy ครับเมื่อนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยจะรู้สึกว่าเราอยากทำมากขึ้นไม่ว่าการกระทำนั้นจะเป็นอะไรอันนี้ผมได้ข้อมูลมาจากทางอาลียับดาวครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากจะอ่านหนังสือเล่มนึงถ้าเราอยากอ่านเนี่ยเราซื้อมาเราอยากอ่านแน่นอนเราอ่านจนจบแต่ถ้าเกิดพ่อแม่ครับซื้อหนังสือเล่มเดียวกันเลยแล้วบอกว่าอ่านให้จบนะ เมื่อนั้นครับความอยากอ่านมันจะดรอปลงแบบเกิน 50% แน่นอนไอ้ที่ผมเชื่อว่าพี่ร้อนน่าจะมีประสบการณ์เหมือนกันไหมครับพี่รู้สึกว่าเราทุกคนต่างมีความฝันที่อยากจะควบคุมชีวิตตัวเองเป็นอยากจะเป็นนายชีวิตตัวเองใช่ฉะนั้นพี่เลยต้องให้สิ่งนี้กับทุกคนซึ่งสำหรับวินมันเวิร์กมากมันเวิร์กผมว่ามันเวิร์กกับทุกคนด้วยเพราะว่าทุกคนจะได้รู้สึกถึงสิ่งหนึ่งครับมันคือความรับผิดชอบที่สูงมากกว่าการทำงานแบบรายชั่วโมงเพราะว่าพอเรามีเดดไลน์แล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าอันนี้คือสิ่งที่
เราจำเป็นจะต้องทำแล้วข้อดีคือเราเลือกเวลาเองได้ด้วยแล้วเราสามารถเลือกทำในโซนที่เราเก่งที่สุดได้หรือว่าโซนสีเขียวนั่นเองเป็นโซนเวลาที่เรามีประสิทธิภาพมากที่สุดซึ่งตรงนี้ก็พี่ร่อนก็เป็นคนแชร์มาเหมือนกันโซนสีเขียวโซนสีเหลืองโซนสีแดงครับผม at your best ผมว่าเป็นเนื้อหาหนังสือที่ดีมากแล้วก็ผมเชื่อว่าทีมงานทุกคนก็ได้นำปรับไปใช้ในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดด้วยดังนั้นเนี่ยปรัชญาการบริหารคนข้อที่2ให้ทีมงานได้เป็นผู้ควบคุมชีวิตของเขาแต่แน่นอนทุกอย่างก็จะต้องมีขอบเขตแต่ก็อาจจะไม่ต้องฟิกขนาดนั้นเราไม่ได้อยู่ในยุคที่ต้องทำโทษอะไรกันขนาดนั้นสมมติกำหนดเดดไลน์ถ้าเขาทำไม่ทันจริงๆบอกซึ่งการที่เขาจะกล้าบอกได้เราจะต้องเป็นคนที่เขากล้าเข้าหามันก็จะเข้าสู่ปรัชญาข้อที่3องค์กรวัฒนธรรมองค์กรจะดีหรือแย่ขึ้นอยู่กับผู้นำองค์กรจะล้มเหลวหรือสำเร็จขึ้นอยู่กับผู้นำ leader ฉะนั้นแล้วในฐานะที่พี่เป็นผู้นำองค์กรคนหนึ่งพี่จะต้องทำยังไงก็ได้ที่จะต้องสร้างวัฒนธรรมให้ทีมงานกล้าเข้าหาหัวหน้าทีมหัวหน้าฝ่ายหรือแม้แต่ CEO เขาต้องกล้าเข้าหาฉะนั้นจุดเริ่มต้นอยู่ที่พี่เลยพี่จะต้องเป็นคนรับผิดชอบส่วนนี้มันก็เลยย้อนกลับไปในตอนแรกที่พี่ฝึกความเป็นผู้นำผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะเป็นคนที่ฟังรับฟังผู้อื่นไม่ตัดสินไม่ตำหนิทีมงานต่อหน้าคนอื่นเขาจะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจอินสปายหากเอาตำราของคนไทยพี่เคนนักครินทร์โอเคครับ Invisible Leader ขอบคุณพี่เคนมากนะครับที่ส่งหนังสือมาให้ Invisible Leader ในที่นี้คือไม่ต้องไปควบคุมไม่ต้องไปสั่งแต่งานเสร็จไม่จำเป็นต้องไปพูดอะไรเยอะแต่ทุกคนรับรู้ได้ถึงแรงบันดาลใจ Invisible Leader ผู้นำล่องหนต่อให้ผู้นำไม่อยู่ตรงนั้นแต่ทุกคนรับรู้ได้ว่าจะมีผู้นำคอยแบ็กอัพเขาอยู่เสมอนั่นคือประเด็นสำคัญของผู้นำทีมงานจะต้องสามารถทำงานได้อย่างสบายใจทีมงานจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเขาผิดพลาดได้นะที่ผู้นำหรือ CEO อนุญาตให้เขาผิดพลาดบางเรื่องได้ถ้าเขารู้ว่าเอ้ยงานเนี้ยเขาสามารถลองเสียงได้เขามีความเป็นเจ้าของงานนั้นเขาจะอยากทำเพื่อเราซึ่งพี่ก็จะต้องสร้างความรู้สึกนั้นให้มันเกิดขึ้นทุกๆครั้งที่เขาทำงานอะไรเขาจะต้องแน่ใจว่าเวลาเขาหันมามองมาเขาหันกลับมาเขาจะเห็น CEO คอยแบ็กอัพเขาอยู่เสมอนี่คือปรัชญาความเป็นผู้นำแต่ให้พูดให้ลึกซึ้งกว่านั้นเลยก็คือผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะต้องให้แรงบันดาลใจจะต้องสื่อสารวิสัยทัศน์ของผู้ตามให้ได้ผู้นำไม่ได้อยู่ในหัวไม่ได้อยู่บนหัวคนผู้นำต้องอยู่ในใจคนเริ่มมีความลึกซึ้งส่วนหนึ่งอันนี้แหละน้องความเป็นผู้นำเป็นอะไรที่ต้องฝึกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องฝึกอีโก้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องควบคุมเมื่อเราเป็นผู้นำคนเราก็จะโกรธง่ายเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องได้ดั่งใจทุกคนต้องฟังเราสิแต่ความเป็นจริงแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่ทุกอย่างจะได้ดั่งใจเราจะต้องฝึกตัวเองนี่คือประเด็นสำคัญในการเป็นผู้นำอันนี้คือจะเป็นปรัชญาข้อที่3ครับความเป็นผู้นำจะหล่อหลอมวัฒนธรรมองค์กรฉะนั้นผู้นำคือผู้รับผิดชอบส่วนนี้อันนี้คือหลักการบริหารคนอย่างที่3ต่อไปหากให้พูดถึงหลักการบริหารคนข้อสุดท้ายก็คือความมั่นคงในชีวิตของทีมงานทุกคนที่มาทำงานแน่นอนเราอยากจะมีความมั่นคงเราคงไม่อยากทำงานไปด้วยเราก็ต้องมาคิดว่าจะมีเงินพอจ่ายค่าไฟค่าน้ำหรือเปล่าไม่เราทุกคนอยากมีความมั่นคงแล้วงานที่เราทำถ้าไม่สามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้ต่อให้งานมันจะดีขนาดไหนอีกไม่นานเขาก็ไม่อยู่เพราะทุกคนต่างต้องการผลตอบแทนในชีวิตเราทุกคนต้องกินข้าวใช่ไหมน้องใช่ฉะนั้นหน้าที่ของ CEO ก็คือทุกๆครั้งเวลาจะได้ผลประโยชน์หรือส่งผลประโยชน์ต้องนึกถึงทีมงานเป็นอันดับแรกหากให้พูดง่ายๆเลยก็คือ leader eat last หนังสือใช่ผู้นำจะต้องกินคนสุดท้ายผู้นำจะต้องให้ทีมงานกินก่อนให้ทีมงานได้ผลประโยชน์ก่อนหากเกิดความสำเร็จผู้นำจะต้องส่งให้ทีมงานไปรับหน้าแต่ถ้าหากเกิดความผิดพลาดผู้นำต้องเดินไปรับความผิดพลาดก่อนนี่คือนิยามของคำว่า leader eat last ในปรัชญาของการบริหารคนของวินเท่าที่พี่วินเห็นในรูปแบบการบริหารของThe Libraryคิดว่ามีอะไรเสริมได้อีกพี่อยากฟังจากมุมมองทีมงานคนอื่นบ้างส่วนไหนอะครับที่จะเสริมได้อีกเป็นคำถามที่แอบตอบยากเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้คิดถึงตอนนี้วินเป็นหัวหน้าคนเลยคิดว่าความท้าทายอะไรบ้างที่เจอพอจะต้องมาบริหารคนเองเนี่ยจากที่เคยเห็นพี่ทำมันดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะแต่พอมาทำเองจริงๆเจออะไรบ้างอย่างแรกนะครับก็ถ้าเกิดทำให้ทุกคนเห็นภาพก่อนตอนนี้ผมก็มีเป็น
ตัวของ Creative Director นะครับนำทีมทำเกี่ยวกับเรื่องของ Production นะครับก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยก็คือผมไม่ชินเกี่ยวกับเรื่องของเวลานำทีมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมีส่วนร่วมกับทีมน้อยผมอาจจะชินจากการที่ตัวเองเนี่ยเป็นเรียกว่าถ้าเกิดศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า technician หรือว่าผู้เชี่ยวชาญในการลงมือทำชอบทำอะไรเองแต่พอต้องเปลี่ยนตัวเองมาเป็นคนในฐานะบริหารทีมหรือว่าเป็นผู้จัดการของทีมเนี่ยเราเพิ่งรู้ว่าเราไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบเนื้อหางานแล้วนะเราไม่ได้คนลงมือทำเองแล้วแต่เรามีหน้าที่ allocate หรือว่ามอบหมายงานให้กับทีมแล้วเดี๋ยวทีมจะจัดการเองทีมจะคุยกันเองแล้วเขาจะแก้ปัญหาตรงนั้นเองนอกจากว่ามีปัญหาอะไรมากเกินไป workflow ติดขัดภาพอะไรมันไม่เคลียร์ไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายทำอะไรบ้างเมื่อนั้นจะเป็นหน้าที่ผมซึ่งตรงเนี้ยผมยอมรับว่าผมไม่ชินเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองโดนกีดกันจากออกจากตัวงานก็แต่ตัวพี่อ้อนบอกว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับใช่ไหมฮะแค่เราต้องเรียนรู้ที่จะคุ้นชินกับมันนี่อาจจะเป็นเหตุผลส่วนใหญ่ที่ทำไมบางคนเป็นคนทำงานเก่งมากเลยแต่พอเป็นหัวหน้าทำอะไรไม่เป็นเลย เพราะตอนที่เราทำงานเราดูแลงานแต่พอเรามาเป็นหัวหน้าเราไม่ได้ดูแลแค่งานเราดูแลคนด้วยซึ่งศาสตร์การทำงานกับศิลป์ในการบริหารคนโอ้โหคนละโลกเลยเนาะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการออกจากความรู้เดิมไปสู่ความรู้ใหม่พี่ว่าเนี่ยเป็นความท้าทายเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าการทำงานเนี่ยมันมีความหมายนะมันสนุกระหว่างทางมันสนุกมากเลยใช่วายใหญ่นะแต่ระหว่างทางมันก็สนุกเหมือนกันพี่ว่ามันเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยที่ The Library สามารถสร้างขึ้นมาได้จริงๆทั้ง4ข้อเป็นหลักใหญ่ๆในการบริหารคนแต่ถ้าพูดถึงรายละเอียดเล็กๆมันก็มีความสำคัญรายละเอียดเล็กๆในที่นี้คืออะไรในฐานะผู้นำคุณจำชื่อทีมงานทุกคนได้หรือเปล่าในฐานะผู้นำคุณรู้หรือเปล่าว่าทีมงานในตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างที่ไม่เกี่ยวกับงานปัญหาครอบครัวปัญหาต่างๆนานาคุณเคยไปรับฟังเขาหรือเปล่าในฐานะผู้นำถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้เลยมันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะได้ใจผู้ตามวิจะสังเกตได้ว่าทุกๆครั้งเวลาที่พูดคุยก็จะถามว่าครอบครัวเป็นไงบ้างมีอะไรให้ช่วยไหมมีปัญหาเรื่องเงินอะไรหรือเปล่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยทุกๆครั้งเวลาประชุมพี่ก็จะถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามขานเรียกชื่อทุกคนให้ได้ครับหนึ่งเพื่อที่จะได้จำชื่อทุกคนด้วยและสองเพื่อที่จะเป็นส่งสัญญาณว่าเราใส่ใจพวกคุณนะเราใส่ใจทุกคนอย่างที่พี่บอกผู้นำไม่ได้อยู่บนหัวแต่อยู่ในใจผมเชื่อว่าข้อมูลเมื่อสักครู่เนี่ยถือว่าเป็นอินไซต์หนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหัวหน้าการเป็นทีมลีดการเป็นผู้นำคนเพราะเชื่อว่าเป็นข้อมูลที่คนที่เขาเพิ่งอาจจะขึ้นเป็นหัวหน้ารุ่นใหม่หรือเป็นผู้นำรุ่นใหม่สร้างธุรกิจตัวเองเนี่ยควรจะเรียนรู้ตรงนี้ไว้ด้วยว่าเราไม่ใช่มีเพียงหน้าที่แค่สั่งการทำให้คนทำตามเป้าหมายของเราให้สำเร็จแต่เรามีหน้าที่คอยรับใช้คนในทีมด้วยต้องคอยพาเขาไปสำเร็จด้วยกันด้วยเพราะถ้าเกิดเราไม่พาเขาไปเนี่ยแน่นอนเขาจะไม่ศรัทธาในตัวเราเขาจะไม่เชื่อมั่นกับเราเวลาเจอปัญหาเขาก็จะไม่วิ่งเข้าหาเราแล้วเมื่อนั้นโดยภาพรวมตัวงานก็จะมีปัญหาด้วยครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเองก็ควรจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เชื่อว่าคนอื่นๆครับก็อยากจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นสุดท้ายแล้วผมมองนะครับว่าเรื่องของการทำธุรกิจสุดท้ายมันคือเรื่องของคนทุกอย่างกลับมาเรื่องของคนหมดเลยเพราะเราทำธุรกิจเราขายสินค้าให้กับคนพาร์ทเนอร์เราก็คือคนทีมงานเราก็คนและศาสตร์และศิลป์ในการบริหารคนก็แล้วแต่เซนส์แต่มันก็จะมีความเป็นแพทเทิร์นบางอย่างที่เราต้องเรียนรู้อย่างที่พี่บอกผู้นำต้องรับใช้พี่ชอบมากเลยที่พี่วินน้องวินบอกว่าเราต้องรับใช้คนแต่พี่จะเสริมตรงนี้ได้ครับในตำรา Five Level of Leadership ของคุณจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ผู้นำที่ดีที่สุดผู้นำที่อยู่ Level 5 คือผู้นำที่สร้างผู้นำขึ้นมาอันนี้มันเป็นอะไรที่มันเรียบง่ายแต่มันลึกซึ้งมากผู้นำที่เก่งแน่นอนเขาสามารถบริหารคนเขาสามารถทำให้บริษัทประสบความสำเร็จได้ผลกำไรได้ผู้ถือหุ้นที่ศรัทธาในบริษัทแต่ผู้นำที่ยอดเยี่ยมเขาจะสร้างผู้นำที่เก่งอีกคนขึ้นมาเขาจะสร้างตัวเขาอีกคนขึ้นมาฉะนั้นแท้จริงแล้วผู้นำที่ดีที่สุดคือผู้นำที่รับใช้ผู้อื่นและต้องเป็นผู้นำที่สร้างคนขึ้นมาได้ด้วยหากใครก็ตามที่สามารถสร้างคนขึ้นมาได้เขาคือผู้นำเลยเขาคือผู้นำที่เก่งและสิ่งที่พี่ชอบก็คือบทเรียนเนี้ยไม่จำกัดเลยนะว่าคนจะต้องอายุเท่าไหร่ถ้าพี่อยู่มัธยมพี่ก็จะฝึกทักษะนี่แหละหากเราสามารถมีความเป็นผู้นำส่งต่อวิสัยทัศน์ให้อิทธิพลส่งต่ออิทธิพลที่ดีให้กับผู้อื่นได้เท่านี้เลยเราก็เป็นผู้นำแล้ว
ไม่ต้องรอให้มีคนมาชี้แล้วบอกว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรทำงานอะไรแทบไม่จำเป็นเลยเนาะผู้นำเป็นเรื่องของอิทธิพลไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น งั้นแล้ววิธีการล่ะครับที่สำหรับเผื่อใครที่กำลังจะฟังอยู่แล้วเป็นอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าแล้วเขากำลังพบเจอปัญหาว่าเขาไม่สามารถแบบเขาอาจจะยังไม่รู้วิธีการที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเก่งขึ้นหรือว่ากลายเป็นผู้นำที่ดีมากขึ้นได้พอจะมีคำแนะนำตรงนี้ไหมครับ ให้เขาเป็นคนที่เก่งมากขึ้นแล้วก็ดีมากขึ้นพี่อาจจะแนะนำแบบนี้เราต้องดูก่อนว่าความฝันของคนคนนั้นคืออะไรเพราะผู้นำคือผู้รับใช้เราจะไม่มีทางรับใช้ความฝันของคนอื่นได้ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาฝันอะไรฉะนั้นการที่เราจะรับรู้หรือรู้จักคนอื่นได้เราต้องฟังเราต้องฟังก่อนสมมติพี่อยากจะสร้างวินมาเป็นผู้นำพี่ต้องรู้ก่อนวินมีความปรารถนาอะไรวินมีความเชี่ยวชาญอะไรที่อยากจะเก่งแล้วสิ่งที่วินอยากจะเป็นพี่มีอะไรพอจะแนะนำวินได้บ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้พี่จะต้องฟังวินก่อนพี่จะต้องฟังวินให้มากที่สุดฉะนั้นเมื่อเรารับรู้ความปรารถนาของอีกฝ่ายแล้วทีนี้ถ้าเราสามารถฝึกอีกฝ่ายได้ลงมือทำให้เขาได้ลองผิดลองถูกให้เขาได้กล้าล้มเหลวสมมติว่าถ้าพี่มีทีมงานแล้วเวลาทีมงานทำอะไรผิดเนี่ยพี่ไปด่าก่อนเลยเขาก็จะไม่อยากทำแล้วเขาก็จะไม่อยากสร้างสรรค์ไม่อยากคิดอะไรเองแล้วทีนี้มันจะกลายเป็นปัญหาเวลามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเฮ้ยหัวหน้ายังไม่สั่งอย่าทำนี่คือรูปแบบองค์กรส่วนใหญ่ที่เป็นโดยเฉพาะองค์กรที่ไม่ประสบความสำเร็จแต่องค์กรที่ประสบความสำเร็จเขาจะบอกทีมงานเลยโปรเจกต์เนี้ยลงมือทำได้เลยไม่ต้องรอให้ผมอนุมัติก็ได้นะตัดสินใจได้เลยถ้าผิดเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองความคิดแบบนี้รูปแบบนี้แหละครับที่จะทำให้คนสามารถกล้าลองผิดลองถูกเราเรียนรู้จากความล้มเหลวเราไม่ได้เรียนรู้จากความสำเร็จและถ้าคนไม่เคยล้มเหลวเขาก็จะไม่มีทางสำเร็จให้เขาได้ลงมือทำเยอะๆเก็บชั่วโมงวินเยอะๆพี่จะถามวินเมื่อวานวินอัดพอดแคสต์ครับแต่วินจะมีบางช่วงที่รู้สึกว่ามันควรจะพัฒนาได้มากกว่านี้พี่ทำไงกับวินนะแล้ววินรู้สึกยังไงก็ถ้าเกิดแชร์ตรงนี้เป็นข้อมูลนะครับก็เมื่อวานผมก็มีการอัดพอดแคสต์แล้วทางพี่อ้อนนั่งฟังอยู่ข้างๆแล้วแน่นอนครับผมมีการพูดผิดที่อาจจะค่อนข้างบ่อยแล้วตัวของพี่อ้อนก็จะติ๊กทุก1 ครั้งที่พูดผิดแล้วผมก็ตอนนี้พี่อ้อนไม่ได้บอกนะครับว่าเขากำลังติ๊กอยู่แต่ผมก็หางตาก็สังเกตทุกครั้งที่พูดผิดก็รู้สึกได้ถึงความกดดันระดับหนึ่งแต่อีกสิ่งหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแรงผลักดันว่าตัวเองต้องทำให้ดีมากกว่าเดิมด้วยก็แล้วมันก็ทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีด้วยผมไม่เคยอัดพอดแคสต์เสร็จได้ภายใน2 ชั่วโมงมาก่อนรวมทำสคริปต์งั้นผมมองว่าความคาดหวังของผู้นำมีผลด้วยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่แนะนำเพิ่มเติมก็คือเรื่องของพอผมทำเสร็จแล้วเนี่ยพี่อ้อนก็ให้ฟีดแบ็กให้คำชมแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเรา make progress เราเดินหน้าต่อแล้วมันทำให้เราอยากจะเก่งมากขึ้นตรงเนี้ยสิ่งที่ผมได้รับมาเมื่อวานมันจะย้อนกลับไปตอนแรกถ้าเราบอกว่าเวลาคุณล้มเหลวแล้วคุณจะต้องโดนด่าเขาจะไม่กล้าทำใช่แต่ถ้าเราบอกว่าตอนนี้คุณยังแค่ไม่เก่งแต่คุณเก่งกว่านี้ได้ช่วยพี่ไม่ได้ไปบอกวินเลยว่าวินต้องทำอะไรพี่ไม่ได้ให้เทคนิคแต่พี่ให้ชั่วโมงวินพี่วินทำเพิ่มพี่ไปเอาบทเรียนนี้มาจากไหนก็จะย้อนกลับไปตอนที่เรียนอยู่ในปฏิบัติการพิเศษเป็นอดีตคอมมานโดตอนนั้นมันจะมีวิชาหนึ่งที่เรียกกันว่าวิชาการใช้อาวุธแน่นอนเป็นนักรบพิเศษต้องใช้อาวุธเป็นฉะนั้นแต่สิ่งที่มันรู้สึกว่ามันเป็นบทเรียนที่มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเขาบอกว่าหากเราอยากจะฝึกอะไรก็ตามอย่าเพิ่งไปมองหาเทคนิคหาวิธีการก่อนหาเบสิกหาพื้นฐานก่อนแล้วเมื่อมีเบสิกแล้วเติมชั่วโมงบินเข้าไปทำซ้ำๆอยู่อย่างนั้นทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะเก่งเองเดี๋ยวเทคนิคมันจะมาเองแล้วพี่จำได้เลยว่าในตอนนั้นที่ครูฝึกเขาสอนให้นักเรียนของเขาเนี่ยใช้อาวุธเป็นยิงปืนให้แม่นต้องมีท่าทางกระฉับกระเฉงในการใช้อาวุธมันใช้หลายส่วนมากเลยร่างกายต้องดีขาต้องยืนให้ถูกที่แขนจะต้องเก็บให้ดีไม่งั้นยิงปืนแล้วแรงดีดมันจะขึ้นมามันเยอะมากขั้นตอนมันเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งที่พี่เจอก็คือในตอนแรกๆเหมือนตอนขับรถเลยเปลี่ยนเกียร์ตรงไหนดูกระจกปรับกระจกมั่วไปหมดแต่ทีนี้พอทำไปเรื่อยๆจากที่ครั้งหนึ่งสิ่งที่เราเรียนมันอยู่ใน System 2มันถูกย้ายเข้าไปอยู่ใน System 1แล้วเมื่อสิ่งที่เราทำบ่อยๆมันเริ่มกลายเป็นสัญชาตญาณเราเริ่มทำคล่องขึ้นว่ะจากที่ตอนแรกมันยากๆเรามีเทคนิคใหม่ดีกว่าเราเริ่มมีจุดที่เรารู้สึกว่าเราทำเองแล้วมันโฟล์นี่คือสิ่งที่พี่เจอครูฝึกไม่ได้ให้เทคนิคอะไรเลยเขาให้เราทำอยู่อย่างนั้นเขาให้เราเก็บชั่วโมงบินอยู่อย่างนั้นแล้วเมื่อเราเก็บชั่วโมงบินได้มากพอ
เดี๋ยวเราเก่งพี่เลยเอาสิ่งนี้มาบริหารคนหากใครก็ตามอยากจะเก่งเรื่องอะไรเก็บชั่วโมงบินทำไปเรื่อยๆให้ฟีดแบ็กเขาให้โอกาสได้เขากล้าลองทำผิดแล้วเดี๋ยวพอเขาทำผิดบ่อยๆเดี๋ยวมันจะถูกเองนี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่ได้เรียนรู้และเอามาปรับใช้ก็อาจจะบอกว่าบทเรียนทั้งหมดมันมีอยู่ในโลกนี้อยู่แล้วพี่ไม่ได้ไปคิดค้นอะไรใหม่เลยหากอยากจะเล่นบาสให้เก่งก็เดาะบาสอยู่อย่างนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวจุดหนึ่งเดี๋ยวเทคนิคมันมาเองประมาณนี้น้อง เห็นด้วยครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งครับเพื่ออาจจะขยายความให้ผู้ฟังทุกท่านได้เห็นภาพมากขึ้นอะไรคือ System 1 กับ System 2 ครับมันจะอิงอยู่กับตำรา Thinking Fast and Slow ระบบการคิดของมนุษย์มีอยู่2แบบ System 1 กับ System 2 System 2 ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นเหตุผลเป็นตรรกะ52บวก98ได้เท่าไหร่52บวก98คิดใช่ไหมSystem 2 ลองคิดถึงภาพแตงโมครับคิดได้เลยอันนั้นคือ System 1 เพราะมันอยู่ในหัวเราอยู่แล้วไม่ต้องมาคิดว่าแตงโมจะต้องมีเปลือกจะต้องมีเม็ดไม่ต้องเลยอันนั้นคือ System 1 ฉะนั้นแล้วระบบการคิดของมนุษย์จะมี2แบบ System 2 กับ System 1 มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้ System 1 เป็นหลักนั่นคือเราใช้สัญชาตญาณเป็นหลักแต่เราจะใช้ System 2 น้อยยกเว้นเสียแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่สำคัญหรือเป็นทักษะใหม่ๆเวลาเราเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราคิดเป็นขั้นตอนมากเลยอย่างตอนขับรถยนต์นะถ้าใครมีคลาสจะเข้าใจสิ่งนี้ดีถ้าเราขับรถเนี่ยแรกๆเราจะรู้สึกว่ามันจะต้องทำตามขั้นตอนบิดกุญแจดูกระจกดูไฟดูเครื่องวัดเข้าเกียร์แล้วค่อยขับไปแต่พอขับไปได้สักพักแล้วเราทำเป็นขั้นตอนโดยที่ไม่ต้องคิดเลยเพราะทักษะที่เคยใช้ System 2 ถูกย้ายเข้าไปอยู่ใน System 1 แล้วการที่เราจะย้ายทักษะมา System 1 ได้ก็คือชั่วโมงบินทำบ่อยๆนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงเวิร์กในการที่เราเก็บชั่วโมงบินบ่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะ flow เองทุกอย่างกลับมาเรื่องเดิมจริงๆก็คือเรื่องของ consistency ที่ย้อนกลับไปช่วงแรกตอนที่เราพูดกันความสม่ำเสมอใช่ครับผมว่าถ้าทุกคนมีความฝันอะไรอยากจะเริ่มต้นทำสิ่งไหนเริ่มจากทำเบสิกทำพื้นฐานทำมันไปเรื่อยๆแล้วเมื่อระยะเวลามันสมควรผลลัพธ์หรือว่าผลงานมันจะแสดงตัวตนของมันเองครับโอเคครับผมถือว่าเป็นอินไซต์ตรงไปตรงมาที่แสนเรียบง่ายแต่กลับมีอิทธิพลเยอะมากเลยต่อชีวิตของเราโอเคครับงั้นก็เดี๋ยวมาสู่คำถามถัดไปครับที่อยากจะทราบว่าอะไรคือปรัชญาการใช้ชีวิตที่ตอนนี้ทางพี่ละอ้อนครับยึดมั่นที่สุดเลยคุณธรรมขยายความหน่อยฮะคำว่าคุณธรรมเป็นคำที่ลึกซึ้งมากหากให้พี่เลือกค่านิยมมา3คำว่าคุณธรรมจะเป็นหนึ่งในนั้นทำไมคำว่าคุณธรรมถึงมีความลึกซึ้งคุณธรรมคืออะไรคุณธรรมคือความดีงามท่ามกลางความมืดมิดคนที่มีคุณธรรมคือคนที่ทำสิ่งที่ถูกต้องท่ามกลางอิทธิพลที่ไม่ดีฉะนั้นคำว่าคุณธรรมจึงมีอิทธิพลกับชีวิตพี่มากพี่ไม่รู้ว่าไปเอาคำนี้หรือไปเข้าใจหรือรู้สึกลึกซึ้งกับคำนี้มาตอนไหนแต่การมีคุณธรรมในชีวิตไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมันคือการทำในสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่ปล่อยให้อิทธิพลด้านมืดเข้ามาครอบงำคนที่มีคุณธรรมในตัวเองเขาจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองเขาจะทำสิ่งที่ถูกต้องเขาจะมีวินัยในการใช้ชีวิตเขาจะทำสิ่งที่ยากเขาจะทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำแต่เขาเชื่อว่าสิ่งนี้แหละจะพัฒนาชีวิตเขาคนที่มีคุณธรรมจะเป็นคนที่มีความฝันมีความปรารถนาและใช้ชีวิตเพื่อความปรารถนานั้นโดยไม่ปล่อยให้คนอื่นมาชี้นิ้วแล้วก็บอกว่าชีวิตต้องเป็นแบบนี้ดิเรื่องราวชีวิตแกต้องเป็นแบบนี้ดิไม่คนที่มีคุณธรรมจะไม่ทำแบบนั้นคนที่มีคุณธรรมต่อโลกใบนี้คือ giver ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามเขาจะคิดถึงผู้อื่นเขาจะเป็นผู้รับฟังมี empathy เข้าอกเข้าใจผู้อื่นฉะนั้นหากให้แปลคำว่าคุณธรรมตรงๆเนี่ยพี่จะไม่แปลแบบนั้นแต่พี่จะให้ทุกคนรับรู้หรือรู้สึกได้ถึงคำว่าคุณธรรมฉะนั้นนี่คือเหตุผลทำไมคำว่าคุณธรรมคือปรัชญาในการใช้ชีวิตของพี่เลยก็ว่าได้พี่ถามวินมั่งดีกว่าครับผมปรัชญาในการใช้ชีวิตของวินเลือกมาสักคำถ้าตอนนี้นะครับปรัชญาที่ผมพยายามจะเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆแล้วก็ตั้งเป็นหน้า wallpaper ของคอมด้วยครับก็คือ enjoy the journey ครับสนุกกับการเดินทางอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกกับตัวเองมาสักพักแล้วว่าผมมีเป้าหมายได้ผมไปได้แต่ก็อย่าลืมที่จะสนุกระหว่างการเดินทางด้วยเพราะสุดท้ายแล้วครับถ้าเราไปถึงเป้าหมายได้แต่เรามองย้อนกลับมาเนี่ยเราไม่สนุกกับมันเลย
เป็นการผจญภัยที่ขมขื่นน่าเบื่อเจ็บปวดผมก็คงอาจจะไม่ดีใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นผมอาจจะเสียเพื่อนผมอาจจะเสียคนรอบตัวความสัมพันธ์ดีๆไปเพราะผมมัวมุ่งแต่งานแต่พอเห็นนั้นแหละครับผมเลยอยากจะมองย้อนกลับมาแล้วพุ่งโฟกัสมาที่ปัจจุบันให้มากที่สุดเพราะสุดท้ายมีโค้ดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับเขาบอกว่า the man who loves walking will walk further than the destination แปลว่าคนที่ชอบการเดินทางเนี่ยจะสามารถเดินไปได้ไกลกว่าจุดหมายปลายทางครับถ้าผมเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายและอยากไปถึงเป้าหมายอย่างเดียวเลยเนี่ยผมก็จะไปถึงแค่เป้าหมายแต่ถ้าเกิดผมหาทางทำให้ journey หรือว่าการผจญภัยของผมการเดินทางการเติบโตของผมมันกลายเป็นเรื่องที่สนุกและผม enjoy ได้กับมันในทุกๆวันเมื่อนั้นครับผมเชื่อว่าผมสามารถพัฒนาไปได้ไกลกว่าจุดหมายผมสามารถทำแบบนี้ได้ไปตลอดชีวิตหรืออาจจะอายุ50-60ซึ่งผมมองว่าคีย์หลักอะครับมันก็กลับมาเรื่องของ consistency อยู่ดีถ้าเกิดเราสามารถทำอะไรได้เป็นระยะเวลาที่นานมากชั่วโมงบินสูงมากขึ้นผมสามารถฝึกอัดพอดแคสต์ผม enjoy กับการอัดพอดแคสต์ได้เป็นระยะเวลา10 ปีตอนอายุ30กว่าแน่นอนผมจะกลายเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนเหมือนกับตัวของพี่ละอ้อนตอนนี้ขอบคุณครับใช่ครับก็ listen enjoy the journey ใช่เห็นไหมสิ่งหนึ่งที่พี่เจอก็คือพี่ว่ามันเป็นความสวยงามของชีวิตที่เราแต่ละคนมีปรัชญาการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเลยหากเราไปถามทีมงานอยู่หลังกล้องก็จะเป็นอีกแบบนึงหากถามคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ก็จะเป็นอีกแบบนึงฉะนั้นปรัชญาในการใช้ชีวิตลองเลือกมาสักคำหนึ่งคำไหนที่นิยามตัวตนของเราได้ดีมากที่สุดฉะนั้นพี่อาจจะขยายความเรื่องของคุณธรรมเมื่อกี้ก่อนได้ครับคนที่มีคุณธรรมคนที่รู้จักตัวเองพี่ก็เลยขอยกโค้ดหนึ่งมาให้เมื่อกี้เห็นวินพูดโค้ดถ้าเราจื่อเขาบอกว่า he who know other is wise he who know himself is enlightened คนที่รู้จักผู้อื่นคือผู้ฉลาดคนที่รู้จักตัวเองคือผู้อย่างรู้ฉะนั้นการรู้จักตัวเองเป็นอะไรสำคัญมากสำหรับพี่อย่างวินการมีความสุขระหว่างการเดินทางคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วมันคือปรัชญาในการใช้ชีวิตมันคือความสวยงามของชีวิตเลยก็ว่าได้อันนี้พี่ว่าเห็นด้วยเลยครับเห็นด้วยแล้วก็แต่รู้นะครับว่ามันหายากมันไม่ได้หาง่ายใช่บางคนอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเลยใช่แต่เราหาได้ใช่งั้นถ้าอย่างนี้ครับผมมองว่าวิธีการที่เราจะหาได้เร็วที่สุดคือการกลับมารู้ตัวเองกลับมาคุยกับตัวเองวิธีการไหนครับที่พี่อ้อนแนะนำในการที่เราจะสามารถกลับมารู้จักตัวเองได้มากขึ้นเขามารู้จักตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำเลยนะบางทีเราจะคิดว่าไม่ต้องรู้จักตัวเองก็ได้ไม่ต้องรู้หรอกมีเป้าหมายอะไรใช้ชีวิตเป็นวันก่อนเลยใช่เยอะอันตรายนะจริงเพราะเวลาเรามีจำกัดใช่เราอาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้พี่ชอบคำถามนี้มากไม่มีในสคริปต์นะพูดถึงการรู้จักตัวเองพี่อาจจะแนะนำแบบนี้อยากให้เข้าใจก่อนว่าการรู้จักตัวเองโคตรสำคัญเพราะอะไรเพราะถ้าเราไม่รู้จักตัวเองทุกๆการกระทำทุกๆคำพูดทุกๆโชคชะตาในชีวิตมันจะมั่วเราจะไม่รู้เลยเราจะไปเจอเป้าหมายอะไรเราจะไปอยู่ที่ไหนถ้าเราไม่รู้จักตัวเองฉะนั้นการรู้จักตัวเองคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเราจะรู้จักตัวเองได้ยังไงล่ะพี่อยากจะตอบแบบนี้การรู้จักตัวเองคือการรู้คำตอบที่อยู่ในตัวเองซึ่งนั่นหมายความว่าคำตอบในการรู้จักตัวเองไม่ได้อยู่ที่คนอื่นแต่อยู่ที่เราก็ต้องฟังตัวเองการที่เราจะฟังตัวเองได้นั่นหมายความว่าเราจะต้องอยู่กับตัวเองโดยเฉพาะเวลาที่เกิดสถานการณ์ต่างๆขึ้นลองถามตัวเองดูงานที่เราทำอยู่ตอนนี้เราอยากทำจริงๆหรือเปล่าไอ้ความฝันที่เราทำอยู่ตอนนี้เราเป็นคนตั้งขึ้นมาหรือเปล่าชีวิตที่เราใช้อยู่ตอนนี้เราทำให้ความสำเร็จของเราเป็นจริงหรือทำให้ความสำเร็จของคนอื่นเป็นจริงกันแน่สิ่งเหล่านี้ต้องถามตัวเองแล้วมีแค่ตัวเราเท่านั้นที่จะตอบได้พี่จะตอบให้เราไม่ได้วิทย์ก็ตอบให้คนอื่นไม่ได้ฉะนั้นใช้เวลาอยู่กับตัวเองอยู่กับความเงียบสงบนี่เป็นเหตุผลทำไมทั้งศาสนาปรัชญาเขาจะแนะนำให้เรานั่งสมาธิแล้วก็อยู่กับความเงียบสงบเพราะนั่นคือช่วงเวลาที่เราได้คุยกับ subconscious mind จิตใต้สำนึกของตัวเองนั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วหากเราใช้ชีวิตอยู่กับคนตลอดเวลาเลยใช้ชีวิตอยู่กับ chaos ความโกลาหลใช้ชีวิตอยู่กับเสียงที่ไม่เคยหยุดส่งเสียงเลยเราจะไม่ได้คุยกับตัวเองฉะนั้นอยู่กับความเงียบสงบให้เป็นอยู่กับตัวเองให้เป็นแล้วเดี๋ยวเราจะเจอคำตอบแล้วเราจะรู้เองว่าความปรารถนาที่แท้จริงของเราคืออะไรเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมจะพามาสู่คำถามสุดท้ายแล้วนะครับของการสัมภาษณ์ครั้งแรกนี้ถ้าเกิดครับตัวของพี่ละออนเองเป็นคนที่มานั่งอยู่ตรงแทนที่ผมเป็นผู้สัมภาษณ์ตัวพี่ละออนเองเนี่ยคำถามอะไรครับที่พี่ละออนจะถามเพื่อดึงข้อมูลหรือองค์ความรู้ที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาครับพี่จะสมมติว่าเวนเป็นพี่นะและพี่เป็นคนถามในวันที่แกตายงานศพของแกอยากให้ผู้คนไว้อะไรว่าอย่างไรนี่เป็นคำถามที่จะดึงทุกคำตอบที่ต้องการมาในหนังสือ Seven Habits พี่เอามาจากหนังสือเล่มนี้เราต้องตอบให้ได้ว่าในงานศพของเราผู้คนจะพูดถึงเราแบบไหนเพราะอะไรหากพี่วันสุดท้ายเนี่ยพี่อยากให้ผู้คนพูดถึงว่าพี่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาพี่ได้สร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาให้ประสบความสำเร็จพี่ได้สร้างให้ชีวิตของผู้คนนับล้านดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่พี่อยากได้ยินในวันที่พี่ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ฉะนั้นนี่จะเป็นคำถามที่พี่จะถามตัวเองเสมอชีวิตที่ใช้อยู่ตอนนี้จะทำให้วันสุดท้ายของชีวิตเป็นไปอย่างที่ปรารถนาหรือไม่ผู้คนในงานศพของเราจะพูดถึงเราในสิ่งที่เราปรารถนาหรือไม่ถ้ายังตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะให้ผู้คนพูดถึงเราในสิ่งที่เราปรารถนางานศพของเรามันอิงกับความตายนั่นเอง mortality ความตายคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทุกศาสนาทุกปรัชญาให้ความสำคัญว่าจงระลึกถึงความตายอยู่เสมอ Memento Mori จงระลึกไว้ว่าวันหนึ่งท่านก็จะต้องตายอย่าใช้ชีวิตเรากับว่าท่านจะอยู่บนโลกนี้เป็นหมื่นปีความตายแขวนอยู่เหนือหัวของท่านในขณะที่ท่านยังมีชีวิตในขณะที่ท่านยังมีอำนาจ Be kind จงเป็นคนดีนี่จะเป็นอีกโค้ดหนึ่งที่ท่านมาร์คัสออเรเลียสได้ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังความตายนั่นเองพี่ก็จะต้องตอบไปได้ว่าวันสุดท้ายของชีวิตอยากจากไปแบบไหนขอบคุณมากครับสำหรับคำตอบนี้ครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายๆท่านน่าจะได้ข้อมูลที่ดีเลยจากสิ่งที่ทางพี่รอดเขาได้แชร์ไปขอบคุณมากครับก็วันนี้เป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกของบริษัทเราขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านเลยที่ฟังมาจนจบก็น่าจะเป็นระยะเวลานานพอสมควรขอบคุณทีมงานหลังกล้องนะครับที่ดูมาจนจบเลยในวันนี้สำหรับตัวผมเองก็ได้มาสัมภาษณ์เป็นครั้งแรกรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีมากครับโอเคขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยนะครับทีมงานทางโปรดักชันแล้วก็ทีมงานฝั่งมาร์เก็ตติ้งด้วยนะที่เข้ามาช่วยในส่วนนี้ก็ผมดีใจมากเลยที่ในที่สุดเราก็ได้มีการสเต็ปอัพครั้งใหญ่เกี่ยวกับการมีโอกาสได้สัมภาษณ์และในอนาคตเราก็อยากจะมีการสัมภาษณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆมีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้นำท่านอื่นๆนะครับเพื่อที่เราครับจะได้นำความรู้ต่างๆมาแชร์ให้กับคนผู้ฟังได้มากขึ้นเพราะเราก็เชื่อว่าหนังสือเป็นองค์ความรู้ที่ดีแต่สุดท้ายครับความรู้ที่จะมาจากประสบการณ์มันเป็นความรู้ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายและผมเชื่อว่าทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ง่ายเช่นกันก็จนมาถึงตรงนี้ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีนะครับสวัสดีครับ